คึกคักหน่อยดิพวกเขากระโดดออกมาจากพุ่มแล้วเขาก็เตะเราหัวใจ180แล้วตอนนี้ไอเริ่มถอดใจละระวังมันกลิ้งไปเมื่อกี้มันมีป้ายแบบอะไรบอกลิมิตใช่ไหมพอไอปั่นไปถึงมันบอกdangerของไอมันก็เดนเจอร์เหมือนกันนี่แหละปิดร้านปิดช่องก่อนวันนี้มีเมฆก็ถือว่าดีเพราะแม่งถ้าแดดเพียวๆเนี่ยจะ30เอาจริงๆมีเมฆก็30องศาคึกคักหน่อยดิเซตรูทก่อนชิบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไป40 โลเก่งจริงroad to weave ๆทำไมเราไปวีฟอะ เราไป weave เราไป เพราะมันเป็นทางเรียบๆไม่เราไป 24.3 โล แล้ววันนั้นที่เราไปอะ วันนั้นเรากะจะไป40 โล โอ้ ตันที่11เป็นทางจักรยาน ให้ปั่นมาตลอดทางไอที่ถึงโซนอย่างเดียว อะไรนะ ไอปั่นมาตลอดทางเนี่ยไอที่ถึงโซนอย่างเดียวเลย โซนจักรยานพวกเขากระโดดออกมาจากพุ่มแล้วเขาก็เตะเรา แล้วเขาก็เอาจักรยานแล้วข้ามไปอิตาลี เป็นเรื่องเป็นราวเลยจ้ะยังไม่มีวี่แววเลยจ้ะแต่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วจ้ะ ปั่นไปอ๋อน้ำใสแท้ โอ้ มันดูวิวนั่นสิลามีสะพานเก่าด้วย ว้ามีโบสถ์ด้วยอะไรอ๋อซื้อปะล่ะโหทำเยอะอะแต่ทำเยอะอะดูต้องดูข้างหลังอ๋อมันเป็นเหมือนหมู่บ้านเก่าอ่ะแล้วก็มีโบสถ์ไม่ได้ขึ้นมานิดเดียวหัวใจ180แล้วแย่เลยแย่มากเลื้อยขึ้นมาละกำลังเลื้อยขึ้นมา
เอามาพักตรงนี้ก่อนไหมอย่างน้อยก็มีทางให้ค่อยๆปั่นขึ้นไปได้ปะในงึบงับไปก็ถึงแล้วก็ปั่นจอดไง ตอนนี้ไอเริ่มถอดใจแล้วตอนนี้หายงอแงแล้วนะคะ ได้พัก เฮ้ย ไปตั้งตัวไปต้องหาที่ส่งลานส่งจรวดลงเขาสนุกดิลงเขาสนุกมากเส้นเมื่อกี้เฟี่ยวลงมาเลยนี้ลงแบบแมทธิว ฟันเดอร์โพล โอ้ย ปั่นลงมาด้วยแต่ว่าเรายังไม่ใช่ชุดถนนมันใหญ่อ่ะมันรถไม่เยอะ มันไม่เยอะ แล้วรถก็ปล่อยให้เราปั่นด้วยเมื่อกี้มันมีป้ายแบบอะไรบอกลิมิตใช่ไหมพอไอปั่นไปถึงมันบอก danger ของไอมันก็เดนเจอร์เหมือนกันนี่แหละเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวมันบาดนะแล้วก็ลองระวังมันกลิ้ง ชัวป้าบชัวตีนอันเนี้ยถ่ายรูปเอาวิวสวยอยู่
แม่น้ำลำคลองโบอ้าว ก็ถึงบ้านแล้ว ร้อนมากเลย ถึงบ้านแล้วอ่ะ นี่ไม่ได้เปิดแอร์นะ ไปเข้าไปอาบน้ำอาบท่าโอ้ยายเก็บจักรยานเลย โอ้ดีค่ะ อ่ะ ปิดจ็อบการปั่นวันนี้บอกมือบายบายท่านผู้ชมหน่อย ไปเจอกันบ้างเมื่อเช้าเป็นกัน กลับเข้าสู่ฤดูกาลทัวร์de France แล้ว ตอนนี้แข่งกันไปแล้วแหละ 7 stage เหลืออีกแค่ 14 stage แล้วมันก็ทำให้เนยกับพีนึกถึงปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเรามีโอกาสได้ตามทัวร์อยู่หลายวันเลยแหละ ก็เลยอยากพาทุกคนย้อนกลับไปเที่ยวด้วยกัน